ดีปีใหม่ครับสำหรับใครนะคะที่เดินทางไปเที่ยวนะคะหรือว่ายังเที่ยวอยู่ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าในกรุงเทพหรือว่าในประเทศไทยต่างประเทศใช่ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะแล้วก็ปีหน้าที่จะถึงนี้นะคะใครที่อยากทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จฮิงๆรวยๆทุกคนค่ะขอให้ทุกคนสมหวังอย่างที่ตั้งใจนะครับปีนี้อะไรไม่ได้ดั่งใจก็ปีหน้าขอได้ดั่งใจนะครับแล้วก็ปีหน้าอย่าลืมดูรักคุณท่าช้างด้วยนะใช่ค่ะฝากละครด้วยนะคะสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะครับผมก็ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนเดินทางไปต่างจังหวัดหรือกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับเดินทางไกลก็ระมัดระวังง่วงก็จอดพักผ่อนนะครับปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะครับผมก็ขอให้เรื่องร้ายหมดไปแล้วปีหน้าขอให้เป็นปีที่โชคดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีปีสวัสดีปีใหม่นะครับก็ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็ลืมไปกับปีเก่าแล้วก็เริ่มต้นสิ่งดีในปีใหม่ครับขอให้ทุกคนแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความสุขมากในปีใหม่นี้นะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะคะตลอดทั้งปีเลยแล้วก็โชคดีค่ะทิ้งทิ้งทิ้งค่ะแล้วก็ผ่านไม่ได้ครับอย่าลืมติดตามละครตลอดนะครับรักคุณเท่าช้างค่ะสวัสดีปีใหม่สวัสดีมาแฮปปี้นิวเยียร์ค่ะบ๊ายบายทุกคนสวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะเฮงๆเงินๆปังๆค่ะครับผมที่สิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงและที่สำคัญที่สุดนะครับเทศกาลปีใหม่นี้เมาไม่ขับครับแฮปปี้นิวเยียร์ค่ะแฮปปี้นิวเยียร์นะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะขอให้แฟนละครมีความสุขรวยๆๆๆนะคะแล้วก็ขอให้มีความหวังทุกคนที่16แล้วก็ทุกคนที่1เลยนะคะแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแข็งแข็งแรงค่ะก็ปีนี้ขอให้มีความสุขมากๆนะคะอ่ะแล้วทำไมอ่ะก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงลอกหมดเลยบอกนะคะอะไรก็ขอให้สมปรารถนาแล้วก็ถ้าอยากได้รับความสนุกสนานที่แบบเสียงหัวเราะโอ้โหหรือว่าจะอินจนข้างร้องไห้โอ้โหร้องไห้เลยใช่ค่ะต้องเปิดมาดูรักคุณเท่าช้างสวัสดีครับคุณต้าบอยสเกาครับปีใหม่ปีนี้นะครับขออวยพรให้แฟนคลับทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขปราศจากความทุกข์นะครับและที่สำคัญที่สุดขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีค่ะอรณมบัญญาวงค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะแฟนๆที่กำลังชมณขณะนี้อยู่ค่ะขอให้ปีใหม่ปีนี้นะคะมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงคิดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะสวัสดีปีใหม่2567ค่ะอย่าลืมติดตามผลงานพี่ออนด้วยนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะแต่ละปีผ่านไปด้วยความรวดเร็วจนใจหายปีก่อนที่ผ่านมาหลายคนก็อาจจะแบบว่าฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในชีวิตจนมาถึงสิ้นปีนะครับเพื่อจะไปพบกับปีหน้าก็ผ่านมาแล้วนะครับไม่ว่าจะดีหรือร้ายยังไงให้ประสบการณ์บวกและลบเหล่านั้นเป็นบทเรียนในชีวิตของเราแล้วก็เป็นแบบฝึกหัดที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นและปีหน้าขอให้เป็นปีที่งดงามสะดวกสบายสำหรับทุกคนคิดอะไรก็ขอให้ได้ทำและทำก็ขอให้สำเร็จดังที่หวังเอาไว้นะครับแล้วก็เตรียมการคืออย่าลืมรอดูละครของเรารับชมช้าปีหน้าน่าจะได้ดูนะครับผมแฮปปี้แฮปปี้แฮปปี้นิวเยียร์แล้วก็สุขสันต์ปีใหม่ส่งความสุขครับจากกองถ่ายรักคุณผู้ชม